หลังจากจุ่มเทสนะครับนี่จุดรั่วเขาอยู่ที่มุมซ้ายของแผงรั่วข้อเดียวนะครับข้อนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมให้ลูกค้านะครับพอกให้ทุกข้อนะครับทั้งหมดเลยป้องกันการลามในครั้งหน้านะครับม้วนเดียวจบ